เทศบาลเมืองวารินชำราบร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดกิจกรรมรวมพลังสร้างสัปยะสู่วัดด้วยวิถี5 ส Big Cleaning Day เมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2567 เทศบาลเมืองวารินชำราบร่วมกับภาคีความร่วมมือ7ภาคีเครือข่ายจัดกิจกรรมรวมพลังสร้างสัปยะสู่วัดด้วยวิถี5 ส Big Cleaning Day ตามโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขในการทำความสะอาดพัฒนาศาสนสถาน ณ วัดผาสุการามอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2567